กินหมากอันนี้หมากน้ำนมแล้วพี่น้องมันก็แตกเอามาให้กี้ก็สิมากินโซ่ก่อนบัดนี้ของหมากนะไม่กินหมากหมากละมุดไม่กินห้องแต่ไทยบ้านมาหางไส้นี่เขาห้องหมากน้ำนมเอามาให้บักหลาย10 บาทกินของหมักได้นี่ว่าจมก็เยอะมือว่านเศร้านี่ว่ากับร้านว่าไปเอาหมากน้ำนมเพื่อนอามากินเถอะหมุกเลยว่ะนั่งหมุกเพิ่นออกหน้าเพิ่นออกไปกันน้ำยาเพิ่นพี่น้องแหมมาพี่น้องนั่งเหยียดไข่แรบเลยนั่งเหยียดใส่เลยได้DMM ตอนนี้พอท่านได้เกิดนอนดอกเพราะว่าณพ้นยังบริห้ามพี่น้องกินแบบนี้มาเด้อพอแอเด้อเอาบอสิฟาดให้ปาดให้แล้วในนี้นะ สวัสดีพี่น้อง มีกลมมาแต่เบิ่งเลขไฟกลมหน่อยหนึ่งเอาเมนี่มันกินบ่เอามาให้แล้วบ่กินบ่ไปเลยบ่ เอามาให้ซื่อๆบ่กินบ่แม่กำลังย่องว่าบ่มีแก้วว่ะคนบ่ทำแต่คนทำในกลัวนี่ได้เห็นเนาะมันเอ็มแล้วก็เกิดไปโกยเป็นได้เป็นตัวนอนเด้ออันเข้ามาแล้วก็บ่ได้ออกเลยบ่หน้าค่ะบัดนี้นักสิออกไปอยู่บ่3 โมงล่ะตีกองแรงอ่ะพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้เลยได้แซวคือขนาดกล้องอันนี้บันแก้งบันหัวบันแก้งบันมืดเนาะรางวัลที่1ด้วยเนาะรัฐบาลที่ตัวเองทุกตู้ซื้อหวยใหม่ซะตัวนะมีสู้เอาอีกบ่พะเอาไว้3 โมงแล้วตุยตีกงแรกแล้วชิ้นแปลกเรามานี่แบบละแล้วกับมุนงาข้างนะครับ กินกับพี่น้อง หนาวพี่น้องเมื่อที่ละห้อนห้อนอะไรเห็ดพอจะหนาวกันเราจะได้เสียอาบน้ำดมเมื่อนี่สิหนาวกว่าเมื่อคืนนี่ก็มาจักเนาะสอนนี่จะต้องสอน7 โมงต้องพอน6 โลจะบ่ตั้งใส่กิโลหนึ่งมันจักชั่วโมงกิโลหนึ่ง 1 กับ3 นาทีตั้งชั่วโมงใส่ออกไปนี่เลยได้พี่น้องจะออกปอกกินแบบนี้เลยได้ที่ท้ายจะเข้าห้องออกห้องละมุดคือกันบนเนาะหรือว่าห้องหมักน้ำนม
ใครมาหาใส่ห้องหมากน้ำนมกินห้องหมากละมุดมาอยู่มาหาใส่ใหม่ไปกินหมากละมุดอีย่างห้องละมุดบุจักเขาอะหมากละมุดอ่ะมวยบะมวยกินหมากละมุดมวย มามันลงมา จะเอาเลยเนื้อก็แตกห้างเนื้อบ่แตกครับ เอาที่ป้าไว้ให้ อ่ะพระทำมาแตกคุณทำไม เคยกินเพราะกินไต้หวัน แต่ว่าเฮ็ดได้เอา thank you ได้ ได้ เว็บ ไหมวะ บ่ได้เว็บลาวเฮ็ดได้เว็บจีนได้เว็บจีนได้นี่ตรงมาเพิ่งคนหาหัวตาค้างมันคือค้างอยู่ในหัวเขาเอาแต่ว่าตายโชคมันบ่มีตาย ไปได้อยู่ไปเด้อเดี๋ยวผมแจ้งมาพบก่อนเลยนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว นี่พี่น้องแซ่บหวานอันทับปาดเนี่ยข้าวตู้เย็นเองแห้งแซ่บ เดี๋ยวเด้อกินมันก็ได้รวดไปเลยนี่ กินแต่ยังน้อยตะกี้แห้งกินเลยปากซองเบื้องเนี่ยเปื้อนขนาดนี้เป็นหนวดเป็นเขามาส่งเครื่องให้อีกท้องเล็กได้โรงงานในเมืองจะเอิ้นตะมาลินผัดเมื่อยอะบัด เดี๋ยวออกบึกตะไคร้ เป็นย่ามือแรงนะอย่าไปค้างหัวเขาก็ได้มา ในเมืองจะเอิ้นตะมาลินมาหากันผัดเมื่อยปะกันนี่นะ บัดบ่เห็นบัดคิดฮอดกันนะบัดมาเว้าใส่กันบัดบ่เห็นผู้นั้นบัดโทรหาเราได้น่ะก็ดิเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันแต่ข้าวตะกี้โทรแล้วเพิ่นว่าเป็นบ่ทันในเมื่อวิทย์โทรแล้วได้ทัน อิ่มแล้วเจ้าหามว่าอยู่วะ เอามาเรื่อย เอามาเรื่อยๆไม่นางกินจะดีกว่านังแล้ว ๆบ่ได้ยิน ต้องไปเรื่อยๆเห็นบ่ เอาน้ำเด้อมีของพักที่พักที่ม่วงแล้วล่ะเอาไว้เด้อ นี่นอนเลยบ่ได้นอนกลางคืนกับเผาจนกระทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม8 โมง8 โมงมันห้องทุ่ม1 9 โมง2 3 ทุ่มเมื่อคืนนี่พอแอร์ยามน้ำหมด3 ทุ่มครึ่งไปเนาะก็จะหมด4 ทุ่มยามเล็กภัยแห่พระเจ้าบริจูบรินอน เปลี่ยนระบบใหม่มันจะน้อยละคนแล้วสิเป็นอยู่นอนมันเกือบมันตี 1เรายามเล็กภัยไม่เคยกระดักกระเดา เข้าบ่เดี๋ยวผมเนี่ยจะพึ่งแย่บ่ได้บ่รู้ไอ้มา
กินเนี่ยกาดจะจิกกูดอยู่กลางมันกินขนาดเลยเอามาให้กินแล้วก็กินพี่น้องคลิปนี้มาหอนี่ก็ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะ